รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจใจเดียวกันให้มันดีสร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดีคิดดีแลนด์ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม 2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 228451199ร่วมบุญถ่ายชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 22845400099หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร0875005800ขณะนี้ก็เรามาถึงทะเลกรุงเทพแล้วนะก็ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้ก็รายการปั่นวิ่งซูเปอร์มินิฮาล์มาราธอนจุดเริ่มต้นที่วัดหัวกระบือแขวงข้ามกรุงเทพมหานครก็จะมาชมทะเลกรุงเทพนะชมปลาโลมานะแล้วก็มาปลูกป่าชายเลนกันนะในวันอาทิตย์ที่ 23 ธันวาคมนี้นะโดยทีมงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนแล้วก็สมาคมต่างๆก็จะมาร่วมกันญาติโยมนักสาธุชนที่จะสมัครวิ่งปั่นซุปเปอร์มินิฮาล์มาราธอนก็ติดต่อสมัครลงบัญชีได้นะที่คุณยุ้ยนิวไฮแล้วก็ที่วัดหัวกระบือและที่สื่อสารมวลชนก็ได้นะฮะตอนขณะนี้รับสมัครแล้วก็จะมอบเสื้อนะฮะมอบเสื้อหลวงพ่อโตหลวงตาด็อกเตอร์วิบูลย์ให้วิ่งนำหน้าโยมนั่นมีหลวงพ่อโตนำหน้าวิ่งแล้วไม่เหนื่อยไม่ต้องกลัวเหนื่อยนะที่พักสบายอากาศเย็นสบายนะแล้วก็รับเสื้อรับของที่ระลึกวัตถุมงคลวันนี้โยมเนี่ยทะเลกรุงเทพติดสมุทรสาครที่หลวงตาว่าเรามีทั้งสมุทรสาครสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจโยมจะพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆมาเที่ยวมาชมกันพ่อค้าแม่ขายก็มีอาชีพมาค้าขายทั้งไอศครีมทั้งมากมายหลายอย่างญาติโยมท่านสาธุชนวันนี้หลวงตาพร้อมด้วยทีมงานสื่อสารมวลชนก็ได้เดินทางมาที่ทะเลกรุงเทพหรือว่าสะพานแดงเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันว่างๆโยมก็จะพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆพาครอบครัวมาเที่ยวมาชมนะทะเลกรุงเทพแล้วก็ตรงนี้จะมีเขาเรียกจุดชมปลาโลมาเรื่องมีศาลนะศาลมัจฉานุโยมก็จะมากราบมาไหว้ขอพรและยังมีร้านอาหารแหล่งอาหารซีฟู้ดชายทะเลก็จะมีมาตั้งแต่ซอยเทียนทะเล 19 เข้ามาอาหารซีฟู้ดบางขุนเทียนชายทะเลมีอาหารสดรสเลิศโอชาราคาไม่แพงเพราะว่าเป็นอาหารที่พ่อค้าแม่ขายเลี้ยงกันไม่เองแล้วก็เอามาทำขายเองนะฉะนั้นก็โยมมีโอกาสว่างๆวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันธรรมดาถ้าหยุดงานหยุดเทศกาลก็พาครอบครัวมาเที่ยวมาชมทะเลกรุงเทพโยมบรรยากาศเย็นสบายประชาชนคนทั้งหลายมากันเป็นจำนวนมากหลวงตาก็ได้พาญาติโยมท่านสาธุชนมาเที่ยวชมตรงนี้กันหลายเที่ยวหลายครั้งแล้วสะพานขณะนี้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในวันอาทิตย์ที่ 23 ธันวาคมนี้รายการปั่นวิ่งซุปเปอร์มินิฮาล์มาราธอนของคุณยุ้ยนิวไฮนะคุณยุ้ยนิวไฮพร้อมด้วยสถานีถน.เทียนทะเลสำนักงานเขตบางขุนเทียนโรงเรียนวัดหัวกระบือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและก็อีกหลายๆโรงเรียนนะก็มาร่วมสมัครปั่นวิ่งซุปเปอร์มินิฮาล์มาราธอนเป็นการออกกำลังกายโยมทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็จะได้มาชมอากาศเย็นๆสบายโยมบางคน
ไม่เคยเห็นกรุงเทพไม่เคยเห็นทะเลกรุงเทพบางคนยังสงสัยว่ากรุงเทพมีทะเลหรืออย่างไรโยมจะถามหลวงตาอยู่เป็นประจำเพราะว่าได้ชมได้ฟังทางสื่อสารมวลชนแล้วก็มีความสงสัยเพราะหลวงตาจะประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมและสาธุชนได้รับรู้รับทราบว่ากรุงเทพนั้นมีทะเลและทะเลที่ชื่นตาเย็นใจนะโยมมาชมกันเดินสะพานกันแน่นขนาดนะโยมจะพาครอบครัวมาเที่ยวชมทะเลกรุงเทพนะฉะนั้นในวันอาทิตย์ที่ 23 ธันวาคมนี้รายการปั่นวิ่งซูเปอร์มินิฮาล์มาราธอนของวัดหัวกระบือโดยคุณยุ้ยนิวไฮแล้วก็สำนักงานเขตบางขุนเทียนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโรงเรียนวัดหัวกระบือแล้วก็โรงเรียนต่างๆในพื้นที่บางขุนเทียนแล้วก็อีกหลายๆแห่งหลายๆที่รวมทั้งพ่อค้าดาราสื่อสารมวลชนนะดาราทีวีดาราหลายๆส่วนหลายๆหน่วยงานก็จะมาร่วมวิ่งปั่นซูเปอร์มินิมาราธอนกันในวันที่ 23 และได้พามาชมตรงนี้และจะปลูกป่าชายเลนของกรุงเทพมหานครเป็นการช่วยกันอนุรักษ์พื้นแผ่นดินของเราไว้ไม่ให้คลื่นทะเลซัดลงไปให้สูญหายไปในทะเลก็ในท้ายที่สุดนี้หลวงตาพร้อมด้วยทีมงานก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำอุโบสถวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนี้และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของที่เจ้าพ่อศาลมัจฉานุและด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกทุกชาติทุกศาสนากล้าวขอกราบรัตนาขออัญเชิญท่านเสด็จมารวมเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยขออัญเชิญท่านเสด็จมาแผ่บารมีปกปักรักษาประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์โดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิทยาลงกรณ์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์พระองค์ใหม่ขอพระองค์ทรงมีพระชนมาแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงเสด็จอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดการตลอดเวลาและทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังรายการหลวงตาอยู่ในขณะนี้ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร108,900เราคิดไปคิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจคิดถึงเธอเหลือเกินความคิดนี้ดีที่สุดคิด